วันนี้นะโบจะชวนทุกคนมาแต่งหน้าโทนสีส้มกันนะคะไม่ใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็ไม่ใช้ที่ติดขนตาด้วยนะเชื่อว่าไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูเลยค่ะสเต็ปแรกนะคะเรามาเตรียมผิวหน้าของเรากันก่อนเลยค่ะโบใส่ตัวสำลีชุบกับตัวโทนเนอร์นะคะวิธีนี้ช่วยประหยัดโทนเนอร์ไปเยอะเลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราเตรียมริมฝีปากให้นุ่มชุ่มชื้นใครจะใช้ลิปมันแทนก็ได้นะใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดรอยจุดด่างดำรอยสิวกระฝ้าได้หมดเลยถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวฟองน้ำก็สามารถใช้มือแทนหรือว่าเป็นตัวแปรงแท็บๆไปก็ได้ค่ะวิธีนี้เราจะไม่ปาดนะคะเราจะใช้วิธีการกดเอาตอนต่อไปค่ะเราลงเบสลงรอบ T-zone นะคะหรือตรงที่มันจะมีแสงตกกระทบนี่เป็นตัวไฮไลท์แบบครีมนะคะด้านบริเวณโหนกแก้มหรือตรงที่แสงตกกระทบที่เราอยากให้เห็นเด่นชัดค่อยๆเกลี่ยลงไปค่ะโบชอบใช้เป็นแบบเนื้อครีมนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานกว่าลงบริเวณจมูกด้วยก็ทำให้ดั้งกระชุดขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยเห็นปะมันจะมีมิตินิดนึงลองพื้นค่ะลงไปให้ทั่วเลยนะคะลงบางๆหลังจากที่ลงรองพื้นแล้วบางทีมันก็ยังเห็นอยู่ว่ามันจะยังมีรอยจุดด่างดำของเราที่ยังปิดไม่มิดตรงนี้โบก็จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์แท็บอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อให้มันปิดได้มากขึ้นนี่เราลงพวกที่เป็นเนื้อครีมไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงที่มันเป็นแป้งบางเริ่มต้นเลยอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Skin Finish Nature นะคะช่วยให้ผิวเราอะค่ะดูผ่องขึ้นเหมือนแบบเรามีฟิลเตอร์อยู่กับตัวตลอดเวลาเหมือนผิวสุขภาพดีใช้แป้งนะคะปัดเข้าไปทั้งหน้าเลยค่ะเหมือนเป็นการเซตแป้งก่อนเซตแป้งเซตผิวก่อนหลังจากที่เราลงครีมไปเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีความเหนียวเหนอะหนะหน้ามันง่ายก็คือแป้งใช้แป้งตัวนี้แทนต่อไปเราจะใช้แป้งฝุ่นลงที่หน้าแล้วค่ะอันนี้ก็จะเอามาวอร์มที่มือก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่หนักเกินไปเวลามาลงหน้าเราที่เขียนคิ้วสไตล์นันดานะคะลากโค้งก่อนนะหลังจากที่เราวาดคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรงปัดคิ้วอีกทีหนึ่งนะคะ
พื่อให้มันกลมกลืนกันถ้ามันมีส่วนเกินหรือว่าสีมันเข้มไปโบก็ใช้ตัวสำลีเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวเฟดมันออกไปโบใช้ตัวอายไลเนอร์สีน้ำตาลเขียนหางคิ้วนะคะวิธีนี้เวิร์กมากอยู่นานทั้งวันเราจะปาดคิ้วกันนะคะของ Essenceสีตาวันนี้ใช้ของ MAC นะคะ ลงเป็นรองพื้นไปก่อนที่ตาโอเคจากนั้นเราก็จะใช้ตัวสีส้มนะคะทาตรงปลายค่ะตามด้วยสีส้มประกายนะคะกับแป้งหัวตัดลงสีขาวนี้ค่ะหรือจะเป็นสีครีมก็ได้นะคือสีสว่างที่สุดของเราที่มีลงบริเวณขอบตาล่างค่ะใช้สีน้ำตาลนะคะตัวนี้พาเลตเดิมค่ะก็ลากปลายตรงนี้สร้างปลายให้มันก่อนเราจะทาไปแค่ครึ่งตานะเสร็จแล้วทุกคนเราก็กรีดตากันเลยค่ะอันนี้โบใช้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะทำให้หน้ามันไม่คมมากแต่ว่ามันก็จะดูใสๆเบาๆมันข้างนี้ตาโตขึ้นเราอยากให้มันมีความวิ่งกิตเตอร์เราก็จะเพิ่มตัวนี้ลงไปนะคะอะไรด้านกันค่ะตัวเดิมอีกแล้วนะคะพาเลตใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนที่สุดเหมือนมีจริงๆมาปัดแก้มกันค่ะไฮไลท์ซ้ำค่ะโบใช้ตัวไฮไลท์ตัวนี้นะคะปัดตรงบริเวณโหนกแก้มซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากเดิมที่เราเคยใช้ตัวครีมลงไปค่ะจมูกก็เหมือนกันนะคะโบใช้นิ้วแต้มไฮไลท์แล้วก็รูปมันไปเลยค่ะใครมีแปรงใช้แปรงได้นะคะแล้วด้านนี้เราใช้สีส้มนะคะเราใช้ลิปเนื้อครีมทาลงไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราตามด้วยติ้นวิธีนี้จะทำให้ลิปติดทนนานมากขึ้นส่วนเราตามด้วยตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากให้ริมฝีปากมันวาวก็ข้ามสเต็ปนี้ไปเลยตัวสุดท้ายก็คือลงสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ก็คือจะช่วยล็อกหน้าของเราให้ทั้งวันเนี่ยเครื่องสำอางหลุดออกยากฉ่ำวาวสุดๆเดี๋ยวเราไปทำผมกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาฟินิชลุคค่ะ